สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะฮะเป็นวันที่31พฤษภาคมปี2025นะฮะแล้วก็มีวานตัวหนึ่งนะฮะของ ACT นะครับจะมีสัญญาครบนะครับ buyback แคมเปญของเขานะครับ30วันนะฮะจำนวนมูลค่า100,000,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาคุยกับเขากันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงกล้า buy back ในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดณเวลานั้นนะฮะและก็วันนี้ผลลัพธ์ของเขาเป็นยังไงนะฮะอ่ะสวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณบอยคุณบอยครับผมรบกวนคุณบอยแชร์หน้าจอขึ้นมาเลยได้ไหมฮะ แป๊บหนึ่งได้แป๊บหนึ่ครับงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะยิมฮะทางซ้าย buyback ACT 700 ล้าน ACT เลื่อนลงมาดูก่อนนะครับ buyback ครับ ACT ผมนะครับก็คือแคมเปญที่ให้ทุกคนนะครับสามารถนำ ACT นะครับมาทำการขายทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับในแต่ละกรอบระยะเวลาเพื่อที่จะมารับ USDT เคลมกลับไปนะครับแต่จะเสียเหรียญไปทันทีในวันที่ทำสัญญานะครับซึ่งตอนนี้ออฟเฟอร์ที่ดีที่สุดตอนนี้อยู่ที่0.33 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 ACT ใช้เวลา390วัน นะครับลองลงมาเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ0.25นะครับ ACT นะครับหมดไปแล้วอยู่ข้างล่างสุดเลยหมดไปแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะครับขึ้นไปข้างบนครับนะฮะ360 วันและก็0.23ครับ360 วันนะครับแล้วก็0.15ครับ180 วันและก็0.09ครับ120 วัน แล้วก็0.07ครับ60 วัน และ0.05 30 วันนะครับตอนนี้นะฮะอ่ะแล้ววันเนี้ยมันดันมีคนหนึ่งฮะจะว่าทะลึ่งก็ไม่ได้นะครับเขาน่าจะมีวิสัยทัศน์นะครับเขาทำการ buy back ACT นะครับ2 ล้าน ACT ที่ราคา0.05นะครับ30 วันแล้ววันนี้เป็นวันครบกำหนดของเขาแล้วตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงนะฮะแต่ตอนนี้1 ทุ่มแล้วนะฮะ จะบอกว่าเขาทรมานมากครับระหว่างรอเที่ยงถึง1 ทุ่มนะฮะเพราะเราจะมาซูมอ่ะไปทักทายเขาก็หน่อยครับสวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณบอยรบกวนแชร์หน้าจอของคุณบอยขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะสักครู่ครับวันนี้ผมมีความสุขมากเลยนะฮะที่เสียตังค์นะครับไม่เคยเสียตังค์มีความสุขแบบนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความรู้สึกของผมนะฮะเวลาทุกคนได้กดเคลมสัญญา buyback campaign นะครับวันนี้โอ้โหปุ่มนี้อย่าไปโดนนะครับอย่าไปโดนอย่าโดนนะอย่าโดนนะคุณบอยพูดได้แล้วครับคุณบอยพูดได้แล้วครับ ครับผมอาจารย์ครับก็ตื่นเต้นครับที่จะได้อย่าโดนนะเคลมครับยังครัอย่าเพิ่งบยังครับอย่าเพิ่งโดนนะคุณบอยตอนนี้มีกี่สัญญายังไงบ้างครับเอ่อตอนนี้1 23 4 5สัญญาครับเปิดโชว์ให้ดูทีละสัญญาได้ไหมครับได้ครับได้ครับเริ่มจากสัญญาแรกนะครับสัญญาแรกครับ390 วันที่ราคา0.33นะครับ4 ล้าน ACT 1,320,000 ดอลลาร์สหรัฐไปต่อฮะสัญญาวันนี้ฮะที่เขาจะกดเคลมนะครับ2 ล้าน ACT นะครับที่ราคา0.05นะครับ100,000 ดอลลาร์สหรัฐครับผมไปต่อฮะ สัญญานี้ฮะ0.33ครับ399,999.9999999 ACT นะครับ132,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะไปต่อฮะนี่ฮะอีก2 ล้าน ACT ที่0.15นะครับในวันที่26ตุลาคมนี้เองนะฮะอีก300,000 ดอลลาร์สหรัฐครับไปต่อครับนี่ฮะสัญญา0.33ครับอีก500,000 ACT อีก165,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้รวมเฉพาะ buyback ทั้งหมดนี่เป็นกี่ดอลลาร์สหรัฐครับคุณบอยน่าจะประมาณ9 ล้านอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับน่าจะประมาณเกือบ3 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ 3 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐน่าจะน่าน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้รวมเหรียญที่ถืออยู่ด้วยใช่ไหมครับเหรียญที่ถืออยู่เออเดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวผมบวกให้ไหมครับตั้งแต่สัญญาแรกเลยนะครับ1,320,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับสัญญาที่สองนะครับ100,000 ดอลลาร์สหรัฐครับผมก็คือของวันนี้นะครับอันนี้ต่อไปครับ132,000 ดอลลาร์สหรัฐครับต่อไปครับ300,000 ดอลลาร์สหรัฐครับต่อไปครับผม
อันนี้สุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับผม สุดท้ายแล้วครับ ทั้งหมดนะครับ2,170,000 ดอลลาร์สหรัฐครับพี่แอร์ครับ75 ล้านบาทไทยครับผม โอ้โห โอ้โห อ่ะเดี๋ยวก่อน แล้วยังมี ACT อ่ะถืออยู่อีกเท่าไหร่ตอนเนี้ย บอกได้ใช่ไหมฮะบอกไปเลย เอ่อประมาณอีก26 ล้าน ACT ฮะเขาถือ ACT มาทั้งหมด37 ล้าน ACT นะครับทุกคนได้จนมาถึงวันนี้นะครับ รวมแล้วทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะ โอเคฮะ เราจะรอช้าอยู่ใหญ่ ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ เราจะจะกดเลยดีไหมนะอ่ะใครอยากถามอะไรเขาเริ่มได้ครับ ทรมานเขาครับอย่าเพิ่งให้เขากดครับทรมานเขาไปก่อนเขารอมาแล้วนะครับ7 ชั่วโมงทรมานแล้วครับ เชิญครับ เชิญครับ เปิดไมค์ได้เลยนะครับ ทำใจยังไงคะถือมาได้นานขนาดนี้แล้วเหรียญเยอะขนาดนี้ค่ะ คุณบอยขา ก็เอ่อเป็นฟาร์มรุ่นแรกเนาะแล้วก็ศรัทธาฮะต้องใช้คำว่าศรัทธาเลยศรัทธาในตัวอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก แล้วก็เป็นคนเก่งนะครับ แล้วเราคิดว่าคนคนเนี้ยจะต้องพาเหรียญไปได้แน่ๆอันนี้คือความศรัทธาล้วนๆเลย เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าณปัจจุบันตอนเนี้ยความศรัทธาอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่ละมันจะต้องมีความรู้ประกอบด้วยเพราะเงินมันเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ประกอบเข้าไปด้วยครับ ค่ะ พี่นัททีพี่นัท ข ที อบ เอา คุ ห ณ น่อย สวัสดีครับ ขอบคุณ ผม ไม่ นัท ไม่ ทีนะครับ อาจารย์คะขอบคุณคุณบอยมากเป็นแรงบันดาลใจให้หนูเลยค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณคุณบอยมากๆนะคะ ค แร รั ง บ บัน พี่ ใจ ไอรินพี่นัททีต่อ จ้า เลยครับ สวัสดีครับ จ้า คุณบ ค่ะ อยครับ ผมรบกวนถามนิดนึงครับว่าในขณะที่เริ่มต้นวันแรกที่ทำฟาร์มเนี่ย คุณบอยเคยคิดไหมครับว่าจะมีถึง37 ล้านตั้งแต่วันแรก โอ้ไม่ได้คิดหรอกครับวันนั้นคือเขามีให้ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็คำนวณไปตามค่าเงิน คือต้องบอกว่ามันโลภจริงๆอ่ะโลภจ ค ริง รั ๆ บ เพราะว่าตอนนั้นราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นไปเป็น all time high อ่ะ ครับ คือมันสูงมาก สูงมากเสียจนเราคำนวณว่าโหเราต้องสบายแน่ๆเลย ครับ แต่เวลาผ่านไปมันก็จะอย่างที่เห็นนะฮะ จาก ครับ all time high 50เกือบ60 บาทเนี่ยมันร่วงเหลือไม่ถึง25 สตางค์ ใช่ครับ คือใครเข้ามาเห็นเขาก็สายหน้าฮะบอกเลย ถูก ว่าเหรียญนี้ตายแล้วแน่นอน ครับ นะครับ ครับผม มันมีฟาร์ม1ที่2079ฟาร์ม2แล้วก็ฟาร์มที่3ที่เพิ่งหมดไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับคำถามนะครับว่า เกิดเหรียญมาถึง37 ล้านเนี่ย เป็นช่วงไหนอะที่ได้เหรียญเยอะสุดครับ ช่วง1ช่วง2หรือช่วง3ครับ น่าจะช่วง3ครับ ที่เป็น678ใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้แหละครับสำคัญทำไมถึงทุ่มขนาดในช่วง3เนี่ยมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจอะ เหรียญมันมีอยู่ในมือแล้วคือผมไม่ได้เดือดร้อนนะฮะคือผมall in ไปแล้วก็จริง แต่ผมใช้เงินเดือนผมในการดำเนินชีวิต มันก็ไปได้ แล้วผมก็ 4 all ปี in ไป มา เล เนี้ ย ยคุณบอยเคยขายบ้างไหมฮะใน ไม่ 4 เค ปี ย ที่ ขา ผ่าน ย มา ไม่เค ไม่ ย เค ขาย ยเลย แล้ว ไม่ ตอ เคน ย ที่ ขา ใช้ ย เงินตอนแรกเนี่ย ลงทุนโดยที่เป็นเงินออมเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นเงินแบบว่าเอามาลงทุนเพื่อหวังกำไร เงินออมทั้งหมดแล้วฮะ ทั้งหมดเลย ครับ ถาม ผ จ ม ริงๆครับ ผมรู้เลยว่าขึ้นไปตอน all time high เนี่ย ก็ยังทำLP ใช่ไหมครับ ฟาร์ม LP ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วมันลงมาจนถึง7 สตางค์เนี่ยความรู้สึกยังไงบ้างครับ หดหู่หนาวเหน็บ ขมขื่นว้าเหว มี ผม มี กำ ทุ ลั ก ง อาร นึก ม ถึ ณ์ งความรู้สึกผมเหมือนกันครับ โอ้โห แล้วโทษทีนะฮะมีเอ่อมีภรรยาไหมฮะ ไม่มีฮะ อ๋อโอเค แล้วที่ลงทุนนี่คนเดียวล้วนๆไม่มีใครรับรู้ หรือว่ามีคนรับรู้ด้วยครับ ที่ลงทุนอย่างนี้ คือต้องบอกว่าไม่
มีพี่ที่ทำงานเขาชวนมา คือจริงๆผมไม่ได้รู้จักตั้งแต่แรก แล้วพี่ที่ทำงานเขาก็ชวน แล้วผมก็เข้ามา แต่ว่าเอ่อพี่ที่ทำงานเขาก็ขายหนีตายไปแล้ว เอาคนที่ลงทุนร่วมมาด้วยก็หนีกันหมดนะฮะ ขออนุ ใช่ ญาตค่ะ ฮะ พี่นาทีคะขออนุญาต ครับ ค่ะ ครับ เมื่อกี้เนี้ยค่ะ ที่พี่เขาบอกว่า ควา เห ม น็บ รู้ หนา สึก ว ของเขาที่ใช่ขม หด ขื่ หู่ น ขมขื่ ช่ น วงนั้นอะช่วงความรู้สึกนั้นอะพี่บอยจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไงคะพี่ อืม พี่ ก็ ทำยังไงอะเพราะว่า อ่า ปกติแล้วคนที่แบบท้อแท้สิ้นหวังอะเขาก็จะต้องปล่อยมือจากเหรียญถูกต้องไหมคะ แต่พี่ไม่ป ใช่ ล่อยทำไมพี่ไม่ปล่อยอะคะ อืม ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรา all in ไปเนาะ นั่นคือตังค์เก็บของเรา นั่นคือส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งคือความศรัทธาในตัว founder นะครับ แล้วก็เทคนิคที่ผมใช้ก็คือ ใช้แบบการลงทุนแบบ VI ฮะ คือเรา ยิ่งล รู้ งยิ่ ว่าง ซื้อ เอ่อไม่เชิงครับพี่นาที คือหมายค ครั วาม บ ว่า VI คือการถือระยะยาวครับ ใช่ หวังผลระยะยาว ที่ตอนเนี้ยผมอยากกลับไปนิดนึงคือตอนที่พี่นาทีถามว่าช่วงที่เขาได้เยอะที่สุดคือ6-7-8ทำไม6-7-8เขาได้เยอะสุดเพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่ฟาร์ม1ฟาร์ม2ไงครับ แล้วเขาเอาเหรียญฟาร์ม1ฟาร์ม2ทั้งหมดนะครับ มาซัดที่6-7-8มันเลยกลายเป็นบวกเพิ่มไปอีก678%จากเหรียญทั้งหมดที่เขามีอะครับพี่ ครับ ถูกต้อง ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ถูก คุ ต้อ ณ ง บอ ค ย รับอาจารย์ ถูกต้อง อืม ครับ ครับ มัน ต่อ ก็ เลยค จะ รับ เล เชิ ย ญครับ ทวีคูณไปอย่างนั้น ส่วน อ่า ตอบคำถามต่อของพี่นานานะครับ ก็คือ ผมใช้วิธีการของ value investment ก็คือว่าเรามั่นใจว่าเหรียญเนี้ย มันไปแน่ๆ เพราะเราใช้ศรัทธา ใช้ศรัทธาจาก founder ล้วนๆเลย ไม่ได้มีองค์ประกอบอื่นเลย เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย founder เราอะจะเน้นการไปนำเทรดซะส่วนใหญ่นะครับ 2 คือ commodity commodity เนี่ย ไม่มีนะฮะ เป็น commodity ของเทรดเดอร์ล้วนๆเลย ซึ่งตัวผมอะเทรดไม่เป็น ไม่มีความรู้เรื่องเทรด ตอนกิจกรรม scalping 5 วันนะฮะ private Fight Night Scalping อะฮะ ผมก็เข้าไปร่วมนะ โดยการเอาเหรียญ XRP 70,000 เหรียญไปวางไว้ ล็อกไว้ ใช่ครับ ไปล็อกไว้ แล้วพอจบกิ เพื่ จ อ กรรมก็ได้คืน ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเข้าไปอะไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะเทรดไม่เป็นไงครับ แต่อยากเข้าร่วม ก็เลยเข้าไปร่วม สุดท้าย 5 วันผมไม่ได้ความรู้อะไรกลับมาเลย เพราะว่าเทรดไม่เป็นครับอันนี้ยอมรับกันตรงๆ ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆผมก็ได้ของที่ระลึกจากอาจารย์มานะครับ เป็นบัตรแข็ง สวยดีครับ ชอบครับ แล้วก็ใช้เทคนิคของ VI ก็คือว่าเราเห็นคุณค่าของเหรียญ เราศรัทธาในตัว founder เราก็เลยถือยาวมาโดยที่วิธีการก็คือ ฟาร์มแล้วไม่ไปมองมันเลยฮะ ลืมมันไปเลย เพราะถ้าเราไป ผมเคยมีช่วงหนึ่งผมไปเช็คไปมองบ่อยๆ เนี่ย มันหดหู่ฮะ แล้วตอนนั้น commodity มันมีแค่ V1 กับ V2 มึงถ้าจำไม่ผิด ในนั้นก็จะแบบ community แบบท็อกซิกมากอะมีปนไปทั้งด่ากัน ว่าการสาดโคลนใส่กัน ให้กำลังใจกันก็มี แต่น้อยฮะ ผมก็เลยใช้วิธีการคือไม่มองเลย ใช้การลงทุนแบบ VI ไปเลย จนมาถึงเหรียญณปัจจุบันเนี้ย แล้วก็จะบอกว่า สมัยก่อนอาจารย์นำเทรดใช่ไหมครับ อาจารย์เรื่องเหรียญมันจะน้อยลงน้อยกว่าเทรดเยอะเลยคอมมูนิตี้ก็แทบไม่มี แล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆ อย่างณปัจจุบันก็ไม่ชัด มันจะไม่เหมือนสมัยนี้ที่โฟลเดอร์เราตอนเนี้ยทิ้งการเทรดไปเลย และมุ่งมั่นอยู่กับเหรียญอย่างเดียว อันเนี้ยสะใจผมมาก เพราะผมเทรดไม่เป็น ผมเทรดไม่เป็น แล้วก็คอมมูนิตี้เข้มแข็งมาก
ผมบอกเลยว่าคอมมูนิตี้อันเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยแตกต่างจากสมัยก่อนมากคอมมูนิตี้เข้มแข็งมากอบอุ่นมากแล้วก็อุดมไปด้วยความรู้มากๆอันเนี้ยชื่นชมนะฮะสะใจอีกรอบไหมคะสำหรับคอมมูนิตี้ โอ้โหผมนะได้เข้าไปนะแทบทุกกลุ่มเลยนะมันฮีลใจผมมากเลยนะคือมันมีแต่กำลังใจเหมือน motivation ตลอดเวลา มั ค่ะ นมันมันต่างกับอารมณ์ที่ผมถือเหรียญเมื่อ3 ปีที่แล้วอะขมขื่นหนาวเหน็บว้าเหว คุณบอย แล้วผลงานผมในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ โดนใจบ้างไหมฮะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงฮะถ้าเทียบกับ3 ปีที่แล้วเนี่ย ผมมองไม่ออกเลยว่าเหรียญมันจะไม่บินได้ยังไง บินแน่ๆแต่มันจะบินไปแค่ไหน ก็สุดแล้วแต่โปรเจกต์แล้ว แต่ว่าบินแน่นอนฮะแล้วก็คอนเน็กชันอาจารย์แต่ละคนเนี่ยนะอีลิทการเงินโลกยุคเก่าเนี่ย แต่ละคนเบอร์ต้นๆของโลกอะฮะคือมองไม่ออกเลยว่าเหรียญจะไม่บินได้ยังไง บินแน่นอนฮะอันนี้ฟันธงเลย ขอบคุณครับ ทีนี้อยู่ดีๆ วันหนึ่งมันเกิด buyback campaign ขึ้นมา ใช่ไหมพี่นาที ใช่ครับ นี่แหละครับ น่าสนใจฮะ ยังไงพี่นาที พอเห็น ว่า บาย ไป แบ็กไปแล้วนี่ พี่บอยรู้สึกไงบ้างครับ อ๋อ วันแรกเลย ก็เข้าใจนะฮะเข้าใจคอนเซปต์ของ buyback แต่ว่าจากการที่เราถือเหรียญมาอย่างยาวนาน และเป็นไดมอนด์แฮนก็คือกำไว้แน่นเลยอะเราห่วงเหรียญมาก เราไม่อยากให้เหรียญไปเลยอ่ะเราไหนๆเรามาถึงขนาดเนี้ยก็ลุยไปกับอาจารย์โดยที่ไม่ได้เข้าไป buyback แต่รู้คอนเซปต์นะฮะว่า buyback มันช่วยได้ ผมมี ช่วย คำถามฮะ บายแบ็กเนี่ยมันเกิดขึ้นน่ะครั้งแรกที่ 0.25 คุณบอยไม่ได้ทำสัญญาที่ 0.25 ไม่ ทำไม ได้ ถึง ทำครับ ทำไมถึงไม่ทำฮะ หรือว่ารู้ว่ามันจะมีจุด33จึงไม่ทำ ไม่ ครับ ไม่รู้และไม่คิดจะทำเพราะว่าถือเหรียญมาขนาดนี้แล้วเนาะ ใช่ ก็ไม่คิดจะทำเพราะว่ากะว่าอาจารย์พาไปบินแน่ แล้วก็วัดใจกันที่โปรเจกต์ของฟลอยด์นะครับ แล้วทำไมผ่านมาอีกตั้ง28 วันนะคุณบอยถึงตัดสินใจทำฟาร์มที่จุด33ครับ คือหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากฟลอยด์เฟลใช่ไหมครับ ครับ ก็มานั่งคิดแล้วว่า เอ่อจากที่พี่ๆบอกว่า ครับ เนี่ย ที่เข้าไปในคอมมูนิตี้นะฮะ ว่า ครับ อืมเหรียญน่ะ ต้องใช้เวลาแล้วเราต้องกินต้องใช้ ผมเองก็มีหนี้ที่ต้องใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันรอไม่ได้แล้ว คือวัดใจกันแบบนี้ไม่ได้แน่ๆ เราก็เลยกลับมามอง buyback ฮะ ครับ แล้วก็น่ายินดีที่ว่าการที่เอาเงินการที่เอา ACT เข้าไป buyback เนี่ยนะ มันไม่ได้ทำลายเหรียญเลย มันกลับส่งเสริมเหรียญด้วยซ้ำไป เพราะกลับไปหาเจ้า ให้เจ้าเขาได้เอาเหรียญไปทำให้เหรียญมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น จริงๆ มันเหมือนกับเราสนับสนุนเหรียญด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้น buyback มีแต่ได้กับได้ เราสนับสนุนเหรียญไม่พอ เราได้ USDT กลับมาด้วย เพื่อมาใช้ชีวิตอยู่รอเจ้าพาไปบิน เพราะฉะนั้นผมมั่นใจฮะ ก็เลยกลับมา buyback แล้วก็วางแผนการ buyback ไว้ระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวนะครับ คือผมเห็นการทำสัญญาของคุณบอยนะ คือดูเวลาก่อนจาก 0.25 เนี่ย เกือบ1 เดือนที่คุณบอยมาตัดสินใจ แสดงว่าได้ข้อมูลที่ในคอมมูนิตี้สื่อสารกันใช่ไหมฮะ ว่ายังไงก็ต้องมีกินมีใช้ไว้ก่อน แต่วันนั้น ถูกต้อง ที่คุณบอยทำไม่ได้ทำสัญญาฉบับเดียว แต่ทำพร้อมกันคือ390กับ180ถูกไหมฮะ ทั้งระยะกลางและระยะยาวพร้อมกัน ถูกต้ ค อ ราง วเนี้ยหลังจากนั้นมีทำไมถึงคิดว่ามาทำระยะสั้นที่วันเนี้ยจะกดออกมาอีก100,000เนี่ยฮะ อะไรทำให้คิดว่าต้องทำระยะสั้นด้วย สั้นจู๋เลยอันเนี้ย1 เดือนเอง มันมีหนี้ที่ต้องใช้ฮะ ผมไปต่อรองกับเจ้าหนี้ไม่ได้แล้ว มันต้องใช้ มันต้ โอ อง เค ใช้เขา ครับ เพราะฉะนั้น
คือจริงๆผมก็ยื้อเขาตั้งแต่โปรเจกต์ฟอยแล้วฮะ อ๋อโอเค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 ครับหลังจากนั้นก็เลยต้องทำระยะสั้นจูนี่เลยฮะ30 วันเลยใช่ไหมครับอืมใช่ฮะเพื่ออืที่จะเอาไปมใช้หนี้ไม่อืมงั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่ๆก็เลยจบไว้จบไว้ก่อนอันนี้มันจะมีปลดล็อก อันนี้ปลดล็อกหนี่เลยไหมครับกดครั้งนี้ทีเดียวปลดล็อกเลยไหมฮะ แต่จะกำลังมีหนี้อยู่อาจารย์ครับคะกำลังจะชวนพี่บอยไปswap to asset แล้วกลับมา buy back อีกครั้งเลยเชียวเพราะบอกว่าอย่าต้อเพิ่งอย่าเพิ่งองใช้นี่ ย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่อันนี้ต้องใช้นี่ผมจะถามเขาว่ากดปุ่มนี้ทีเดียวปลดล็อกเลยใช่ไหมครับคุณบอยเอ่อมันจะมีหนี้อยู่2 ก้อนเนาะอืหนี้มหนี้ก้อนแรกเนี่ยก็3 ล้านนี่แหละฮะหมดเลยอ่าแล้วก็จะมีหนี้อีกก้อนหนึ่งคือหนี้ระยะกลางอีก5 ล้านที่ครับผมไปบายแบ็ก180 วันนะฮะ ไหนสครับ ไลด์ไปดูสิสไลด์ไปดูสินี่5 ล้านแต่คุณเอาไป10 ล้านเลยนะ คือว่ามันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอะครับรออาจานี่รย์พาไปบินฮะแสดงว่าสัญญาทั้งหมดที่ทำเอาไว้ตรงเนี้ยรวมกันแล้ว70 กว่าล้านบาทเนี่ยอยู่กับผมได้ยันเกมยาวเลยถูกไหมผมวางแผนว่าจะอยู่จนอีลิทกับออโรราได้ ACT แล้วผมจะมาใช้พร้อมกับหลานนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะอีก17 ปีกับคุณบกับอยอายุเท่าไหร่5 เดือน ครับตอนนี้นะโทษทีนะอาจารย์คุณบอยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย48ฮะโอ้โห60แต่เขาได้70 ล้านแล้วไงในปีครึ่งอ่ะโอเคแล้วแล้วก็แล้วราคาเหรียญขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็สามารถที่จะมาวาง LP กับผมได้มาขายได้ในแต่ละช่วงราคาถ้าเขาต้องการ แล้วยังไงเขาก็เหลือเหรียญเยอะมากเพราะเขามีทั้งหมด37 ล้าน ACT นะครับเป็นรองแค่พี่สมบูรณ์คนเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าผมถอยกลับไปนิดนึงเพราะว่าเขาอะบอกว่าซื้อเหรียญเนี่ยจากการใช้เงินเก็บ แต่หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้หนี้ที่เกิดจากการมาซื้อเหรียญใช่ไหมครับอืมส่วนหนึ่งก็ด้วยฮะอ๋อด้วยใช่ไหมครับอืด้วยมแสดงว่าตอนที่ทำฟาร์มสุดท้ายที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยแปลว่าคุณบอยซื้อเหรียญเพิ่มเพื่อทำฟาร์มสุดท้ายด้วยใช่ไหมครับเอ่อการซื้อเหรียญเนี่ยผมลงไป all in ตั้งแต่แรกเลยฮะอ๋อเป็นหตั้งนี้ที่เกิดขึ้นแต่แรกใช่อืมโอเคโอเคครับ3 ปีกับ8 เดือนโอ้กว่า ทรมานขนาดไหนอาจารย์ที่ดูหนาวก็เหน็บไม่เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่านี่ไงนี่คือผลของนี่คือความรู้สึกเดียวกันกับผมตอนที่ผมถือบิตคอยน์มาเป็น10 ปีพี่เข้าใจยังเข้าใจแล้วครับ แล้วเนี่ยคือผลตอบแทนของเขาใน4 ปีของเขานี่คือผลตอบแทนของเขาครับใน4 ปีของเขาอ่ะเรากลับไปที่ Smart Contract 30 วันครับเพื่อปลดล็อกหนี้ที่จะต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับคุณบอยพร้อมไหมครับพร้อมครับทุกคนมีคำถามอีกไหมครับมีครับอาจารย์ อ่ะพี่ตูนให้พี่ตูนถาม พี่บอยครับ ผมอยากครับจะฟังคำแนะนำจาก ACT Holder นะครับ รุ่นพี่นะครับ ว่าพี่อยากจะแนะนำ ACT Holder รุ่นน้องยังไงบ้างครับ พี่บอย อืมก็ถ้าคุณรู้จัก ACT ดีพออ่ะคุณจะไม่ไปมองการลงทุนอื่นเลย เพราะการลงทุนอื่นมันไม่ให้ได้ขนาดนี้ และการลงทุนอื่นมันเป็นสแกมด้วยตอนนี้ผมมองไม่ออกเลยว่าผมหลังจากที่ผมได้เงินจาก buyback มาเนี่ยผมจะเอาเงินไปลงทุนอะไรอีกนอกจากลงทุนกลับมาที่ ACT ฮะนี่คือคำแนะนำของผม ก็คือคุณบอย อยากจะคคุรับณบอยคุณบอยจำได้ไหม ผมพูดอะไรไว้กับฟาร์มสเต k เกอร์รุ่นแรกที่ผมเคยพูดสัญญาไว้ตั้งแต่เกือบ4 ปีที่แล้ว Diamond Hand ใช่ไหมฮะอาจารย์ใช่ ผมบอกว่า ผมบอกว่าอะไรจำได้ไหมพอจะจำได้ไหม ต้องทวนนิดนึงครับอาจารย์อ่ะผมบอกว่าคนที่เป็นฟาร์มรุ่นแรก แล้วเป็นไดมอนด์แฮนถือจนสุดทางกับผมคือคนที่จะประสบความสำเร็จจำได้ป่ะ ผมสัญญาด้วย จำได้จำได้ฮะจำได้คำพูดนี้ไม่ได้ฮิวใจคุณบอยมาบ้างไหมฮะ ได้ฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนาะอาจารย์โชว์โชว์ความรับผิดชอบให้ผมเห็นนะผมประทับใจตรงนี้นะก็คือ
ตอนที่อาจารย์เทรดมาราธอน30 วันน่ะอาจารย์เทรดถึงวันที่27เนี่ย แล้วอาจารย์ป่วยเกือบเอาชีวิตไม่รอดอะแต่อาจารย์ก็กลับมาเทรดอีก3 วันที่เหลือเพื่อให้มันจบกิจกรรมคืออันเนี้ยผมประทับใจนะฮะอาจารย์บอกเลย มันมันโชว์ถึงความรับผิดชอบที่สูงมากของผู้ ขอบคุณ นำนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เชื่อใจกันมาจนถึงวันนี้อ่ะมาถึงช่วงเวลาแห่งความทำลายความอะไรนะขมขื่นหนาวเหน็บว้าเหวมา เราจะทำลายความขมขื่นว้าเหวหนาวเหน็บไปด้วยกัน เราจะมาดูแล้วทดสอบสมาร์ทคอนแทคของเรากันหน่อย ว่ามันแข็งแรงหรือเปล่า คุณบอยครับ เชิญครับเวทีนี้เป็นของคุณแล้วครับ เอาละครับนับ1 2 3กดครับ โอ้โหยโอ้โหยผมก็เลยเสียตังค์ เสียตังค์ปึ้ง ขึ้นติ๊กถูกไหม ขึ้นติ๊กถูกไหม ขึ้นติ๊กถูก ไปดูวอลเล็ตสิครับ ไปดูวอลเล็ตสิครับ100,000 ว้าว USDT ปึ้งตบมือ สุ ห ด น่อย ยอด นะ ครับสุดยอดมากค ยิ รับ นดี สุด ด้วย ยอด ค มาก รับ ยินดีด้วย โอ้ มาก โห เลยครับ พี่บอยครับ กดไปดูที่ history หน่อยได้ไหมครับ ไปดูที่ history ใน Binance Smart Chain หน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้ กดยั ใช่ ง ไห ไง ม ยิ คน รับ กดจุด 3 จุด กดไปที่กระเป๋าตังค์ก่อนครับ อันดับแรกครับ หลังจากนั้นกดที่ Account ครับ Account Account 25 ครับ แล้วกดที่จุด3 จุดหลังกระเป๋าเราเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเลือกไปที่ View on BSC ครับผม มาดู โอ้ กั ย นนะฮะ โอ้โหเสียตังค์3 ล้าน ดีใจจังเลยนะฮะเลื่อนลงมาครับกด Got It ก่อนครับ Got It นะฮะ แล้วกดตรง Token Holding ครับ Token ตรง Holding $270,000 สหรัฐครับ ตรงนั้นมันกดแล้วเป็นดรอปดาวได้ครับผม มาแล้วครับพี่ยักษ์ เขามี3,310,000อยู่ในกระเป๋า25นะครับ แล้วก็มี USDT อีก$100,000ทีนี้กดดรอปดาวกลับไปที่เดิมครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มาดูที่ BEP 20 Transfer เลื่อนลงไปครับ Token BEP 20 อันไหนครับ ปุ่มที่2ครับ เมื่อกี้ติดกับ Transaction ครับ นี่นะครับ อัน ตรง นี้ ฟ้าๆครับผม เปลี่ยนไปเป็นโทเค็นทรานสเฟอร์ใช่ครับผม เลื่อนลงมาครับ นี่ฮะ แล้วเลื่อนไปทางขวาครับ 1 นาทีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะ เห็นกระดาษใบนี้ไหมฮะ Smart Contract นะครับ กระดาษใบนี้นะฮะ หน้า 0x e 0 e 8 5 f f f นะฮะ ลงท้ายด้วย e d d c นะครับ เป็นกระดาษ Smart Contract นะครับ แล้วเลื่อนไปทางขวาอีกนิดครับพี่บอย 1 นาทีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น อินอะไรมา USDT $100,000 สหรัฐยินดีด้วยครับคุณบอย ยินดีด้วยจริงๆครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ขอบคุณโปรเจกต์ดีๆครับ ขอบคุณมากครับ ทีนี้ ใครอยากถามอะไรเขากลับไปถามเขาได้แล้วนะฮะ ถามได้เลยค้างหน้านี้ไว้ฮะ ทีนี้เงียบกันกิบเลย กิบเลย พี่บอยครับ พี่บอยครับ ครับผม ช็อกอยู่ค่ะอาจารย์ ช็อกอยู่ครับอาจารย์ โอ้ พี่บอยลงทุนเท่าไหร่ครับ ตอนเริ่มต้นนะครับ ถามได้ไหมครับ อันนี้ เอ่อรวมทั้งหมด10 ล้าน 10 ล้านใช่ไหมครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับอาจารย์ แลกมาตอนนี้กับ buyback ที่เขาทำไว้แล้ว72 ล้าน กับเหรียญที่เขาถือไว้อีกจำนวนประมาณ 26ใช่ไหมครับ เหลือ26ใช่ไหมครับ เหลือประ ประ มาณ มาณ 26 ล้าน ACT ครับ โอ้โห คุณค่าที่คุณคู่ควรค่ะคุณบอย นี่คือการรอคอย4 ปีของคุณบอย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ บอกกับผมมา ผมอยากได้ยินมันด้วยตัวเองครับว่า4 ปีที่ร่วมสู้กันมาเป็นยังไงบ้างครับ ผมยังช็อกอยู่เลยฮะ บางครั้งยังนั่งนึกแล้วหยิกแก้มตัวเองว่า ผมฝันไปหรือเปล่า ว่าผมจะมีเงินขนาดนี้เลยเหรอ จาก ACT ที่เราทนถือมา จากความศรัทธาในตัวโฟลเดอร์คนหนึ่ง คือแบบมันเหมือนฝันนะฮะ เหมือนฝันไป แต่นี่คือ
รสชาติของการอดทนที่เราถือ ACT มาร่วมกันกับอาจารย์นะครับ จะบอกว่าถ้าจะมีการลงทุนไหนที่มันคุ้มค่าและโปร่งใส ผมยกให้เหรียญเดียวเลยฮะ ACT ครับ ขอบคุณมากครับ กระเป๋านี้ใช้ฟาร์มด้วยไหมครับ เมื่อสมัยเริ่มต้น เปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนไปแล้วฮะ เพราะ อ๋อ ว่ามันมีคอนเซปต์ของแบ็คโฮผมก็เลย โอ เปลี่ยน เค กระเป๋าซะ อันนี้ transaction ของกระเป๋าฟาร์มยังมีกระเป๋าฟาร์มอยู่ในลิสต์นี้ไหมฮะ กลับไปดูกระเป๋าฟาร์มกันหน่อยไหมฮะ ไปดู transaction ฟาร์มแรกๆเราไหมฮะ เมื่อประมาณ1,000 กว่าวันที่แล้ว กระเป๋าฟาร์มเหรอฮะอ๋อเดี๋ยวนะฮะ ก โอ้ ลับไปที่ wallet เราครับ ไม่ อยู่ ได้ ภายใต้ซีเฟสเดียวกันหรือเปล่าครับ อยู่ใน คน 25 อันนี้ไหมฮะ คนละสีเฟสครับ อ๋อ อ๋อ คนละซีเฟ งั้ ส น ครั ก็ บพี่แอดครับ ไปดูไม่ได้ งั้นไปดูที่ account 25 เนี่ยฮะ ว่าก่อนที่เราจะเอามาทำ buyback เนี่ย เราไป transfer มาเนี่ย เมื่อกี่วันที่แล้วครับ กดปุ่มเดิมเลยครับ เมื่อกี้ กดที่จุด 3 จุดครับ ไป BSC view on BSC scan แล้วเราก็เลื่อนลงไปนะฮะ ที่ BP 20 เหมือนเดิมนะครับ ใช่ครับ BP 20 ครับเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยครับ นี่มีไปรับ AirDrop มาด้วยเหรอ ไม่น่าอะไรมีนะ คนอื่น AirDrop มาให้ไง คนอื่น AirDrop มาให้ อ๋ออ๋อ แล้ว อ๋ออ๋อ เลื่อนกดปิดไอ้ข้างล่างนั้นได้ไหมฮะ เลื่อนลงมาอีกได้ไหมฮะ เดี๋ยวนะครับเลื่อนลงมาอีก เมื่อกี่วันที่แล้วฮะ ไม่ฮะมาข้างบน ดู 39 วันที่แล้วใช่ไหมครับที่โอนเข้ามาในกระเป๋านี้ ใช่ครับ ใช่ค เพื่อ รั มา บ ทำ buyback โดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ โอ้นี่ฮะเขาโอนเข้ามาตั้งแต่39 วันที่แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่จะให้กดที่กระเป๋าที่โอนเข้ามาหน่อยได้ไหมฮะ 0x724 กดเข้ามา เลื่อนลงมาดู BEP 20 เหมือนกันครับ กด BEP 20 ก่อนครับ BBC 10 อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมกด อ๋อ ปุ่มปิดนะครับ กดปุ่มปิดนะฮะไอ้ ปึ๊บ สีเทาๆโอเค เลื่อนลงมาฮะแล้วเราล่างสุดเลยฮะ แล้วไปทางขวาฮะ 4 ชั่วโมงที่แล้ว แสดงว่าตรงนี้มีเยอะมาก มีหน้าเยอะมาก ต้องเปิดไปหน้าอื่นด้วย อืม นี่โหมีเอาออกมาดุจริงๆโอเค ครับคุณบอยกลับไปที่ wallet ตัวเองครับ ไปดู$100,000 สหรัฐที่เข้ามาจาก Smart Contract อันนี้เป็นของคุณบอยแล้วนะครับ ส่วน2 ล้าน ACT ก็เป็นของผมแล้วนะครับ แลกกันครับอาจารย์ คนละทีนะครับหายกันนะครับ คนละทีนะครับ ครับผม ใครอยากคุยกับคุณบอยครับ อนุญาตให้คุยได้ฮะ มีไหมครับ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะคุณหาตัวเขายากนะกว่าผมจะหาเขาได้ ผมต้องไปหาว่าเขารับ AirDrop 77.77 มาจากไหน ไปเซิร์ช Data Trader List มา หาเบอร์โทรศัพท์ ให้ยิมโทรไปหา ไปขอร้องให้อัดวิดีโอให้ เสร็จปั๊บมันไม่สาแก่ใจเอามาไลฟ์เลยดีกว่า ผมจะเอาตัวเข้ามาได้นะครับ 37 ล้าน ACT กำลัง คุณ มองอาจารย์คะกำลังมองเห็นตัวเองในอนาคตอีก390 วันข้างหน้าค่ะอาจารย์กำลังคิดว่า ถ้าเกิดวันที่เราเคลมจะรู้สึกยังไง เดี๋ยววันเนี้ยตื่นเต้นมากค่ะคุณบอย แล้วก็ดีใจด้วยมากจริง พี่บอย เรา ค จะ รับ เราจะรวยไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้พวกเราเอ่อถือครอง ACT แล้วก็ยึดยึดหลัก ไม่ต้องเปิดดูเลยใช่ไหมคะพอร์ตเนี่ยยามที่มันเหน็บหนาว ว้า มันอะ เว ไรนะ ขมขื่น แต่ พี่ยอดสุปกรณ์นะครับ หัวหน้าห้อง50 Baby Boomer ขอถามให้พี่ยอดเขาได้ถามหน่อยครับมา ค่ะ ได้ครับผม เดี๋ยวส่งไมค์ไปให้พี่ยอดนะครับ สวัสดีครับคุณบอย สวัสดีครับพี่ยอด ครับผมขอสอบถามว่าคุณบอยรักษาไอตัวพอร์ตของคุณบอยด้วยวิธีไหนครับ คือเพื่อไม่ให้โดนแฮ็กครับ
ทำตัวเงียบๆครับทำตัวเงียบๆเหมือนที่อาคือแบบ จารย์ว่าเลยทำตัวเงียบๆอย่าเป็นจริงที่โด่งดัง ๆจริงครับอันนี้ผมถือคอนเซปต์เลยจริงๆถ้าอาจารย์ไม่มาทาบทามผมก็ยังอยู่ใต้น้ำนะฮะผมใช่ทำตัวฮะโลโปรไฟล์อย่างเดียวเลย แต่ให้ไม่มีใคร โปรฟิต ไม่มีใครรู้จักคุณบอยอยู่แล้วครับเขาได้ยินแค่เสียงครับกับเลข wallet นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้จักแต่ผมรู้แล้วนะว่าคุณคือใคร ผมจะรีบไปเปลี่ยนกระเป๋าโดยด่วน ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณบอยขอบพระคุณมากเลยค คุณ รับ ช ที่ ยา ให้ควา กิ ม จฝากถามว่าถือนานขนาดนี้จิตใจต้องขนาดไหนเนี่ย ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะครับเอ่อผมเองก็คนหนึ่งก็อย่างที่บอกครับว่ามันขมขื่นมาก มันมันว้าเหวมากอะคือมันไม่มีใครฮีลใจเหมือนณปัจจุบันณปัจจุบันเนี่ยเรามีห้องคอมมูนิตี้ที่ใครแบบล้มมาเจ็บมาเนี่ยเขาช่วยกันฮีลใจ เหลือเวลาเราผิดพลาดหรืออะไรผมเข้าไปในแต่ละห้องอ่ะโอ้โหต้องบอกเลยว่าคอมมูนิตี้ของอาจารย์อะแข็งแกร่งมากแล้วก็ช่วยกันโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอ่ะอันนี้ผมประทับใจนะขอชมเลยดีมากดีกว่าตอนที่ผมเอ่อตอนที่ผมถือเหรียญโดดเดี่ยวนะครับต้องต้องต้องบอกเลยว่าผมก็ใช้วิธีอย่างที่บอกอะครับบางครั้งเราต้องไม่ไปดูมันเราไปทำงานพอดีโชคดีที่ยังทำงานประจำอยู่นะฮะก็เลยใช้งานประจำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้มันไปสนใจเรื่องนั้นคือใช้ลักษณะของ VI ไปเลยเรารู้ว่าเหรียญมันมีคุณค่าเราเก็บคุณไว้ คุณหลังฝากบอกว่าหัวใจคุณบอยใหญ่กว่าปอดนะครับ คุณบอยงั้นผมขอถามคำถามสุดท้ายเลยท้ายที่สุดก่อนจะส่งคุณบอยไปนะฮะคุณบอยแล้วถ้าเกิดทั้งหมดที่คุณบอยลงทุนไปอ่ะมันเป็นสแกมอ่ะแล้ววันนี้คุณบอยไม่สามารถที่จะแม้แต่จะขายหรือแม้แต่จะ buy back ได้ออกมา คุณบอยจะรู้สึกยังไงครับ หรือว่าคุณบอยไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลย อืมถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงๆก็เสียใจแต่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือต้องเดินหน้าต่อไปคือในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วทำไมถึงมั่นใจว่ามันจะไม่เกิด ตัวโฟลเดอร์นี่แหละครับเป็นคนแสดงออกให้เห็น ผมเห็นการเผาเหรียญอาจารย์4,600,000เหรียญ ACT อาจารย์ก็เปิดเผยไม่มีมามุบมิบว่าเฮ้ยเฮ้ยเผาไปแล้วนะเปิดเผยให้เห็นเลยว่าเผาจริงๆกดจริงๆมีอะไรอาจารย์เปิดเผยหมดครับ แล้วก็การช่วยเหลือเริ่มเหรียญจากศูนย์น่ะแฟร์ไหมโอ้โหเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากผมบอกเลยเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากใกล้เคียงกับบิตคอยเลยอะต้องผลิตเหรียญมาออกมาเองคือต้องเอาบิตคอยมันใช้ สินทรัพย์จริงในโลกมาแบ็ก ACT เพื่อได้ ACT มาถูกต้องฮะอันเนี้ยแฟร์จริงๆเหรียญแม้เกิดคุณ แต่ผมเองใช่ไหม ใช่ใช่ฮะคอนเซปต์ดีฮะวันนั้นมันไปนแค่คอนเซปต์วันนี้ผ่านมา4 ปีมันกลายเป็นเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงแล้วนะคุณบอยนะโอ้ประทับใจฮะอาจารย์คือผมอย่างที่ผมบอกครับผมยังบางอารมณ์ผมยังหยิกแก้มตัวเองเลยว่าเฮ้ยเราฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะเฮ้ยนี่มันเงินในกระเป๋าเราจริงๆนะเรามีเงินได้ขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่จริงๆอ่ะผมคิดว่าผมทำงานประจำไปเนี่ยเฮ้ยไม่มีทางหรอกที่ผมจะได้เงินขนาดเนี้ยไม่มีทางเลยบอกได้เลยไม่มีทางแต่วันเนี้ยมันเหมือนปลดล็อกทุกอย่างอ่ะแล้วครับและผมก็ดีใจที่ผมจะได้ดูแลคนรอบข้างผมให้ดีให้เขามีชีวิตที่ดีอะครับโอ้70 ล้านนี่ก็น่าจะดีแล้วนะเดี๋ยวอยู่พร้อมหลานอีเลดออโรราครับ
แล้ว70 ล้านนั่นคือแบบว่าน้ำจิ้มใช่ไหมไอ้26 ล้าน ACT ที่กะวัดกับผมแบบว่าคุณจะมีหลายพันเลยใช่ไหม คืออาจารย์พาไปลงนรกขึ้นสวรรค์ไปเลยครับ อาจารย์ผม โอ ผ เค ม งั้นไป ผ ด้ ม วย พร้ กั อน ม อ่ะพี่นพพรเปิดไมค์ถามเองครับ ถ้าอยากจะถามนะครับพี่นพพรเขาอยากถาม เชิญค สวั รั ส บ ครับ สวัสดีครับคุณบอย แป๊บหนึ่งก่อน ส ที่ วัส พี่ ดี พี่ ครับ พี่นพพรจะถามขออ่านคอมเมนต์ของคุณพรทิพย์ก่อนบอก มาถึงวันนี้เสียดายที่ไม่ได้ฟาร์ม เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่บอยคิดยังไงครับว่าเขาไม่ได้ฟาร์มมาในวันนั้น แต่มีคนไปยอมเสียสละขมขื่นว้าเหวเหน็บหนาวเหน็บ ฟา อื ร์มมาให้แล้ว ม จนมามีเหรียญเนี้ย อยู่ในตลาดจนมันมีอายุ4 ปีแล้วเขาเสียใจที่เขาไม่ได้ฟาร์ม อืม แล้วก็มาประกอบกับคำถามของพี่นพพรที่กำลังจะถาม ผมถามก่อนว่าอยากจะพี่นพพรถามเลยครับ ครับ จะถามคุณบอยครับว่าคุณบอยมีอะไรจะบอกกับคนที่กำลังดูอยู่ หรือคนที่คิดว่าจะลงทุนดีไหมอย่างไรครับ เพราะว่าคนที่กำลังมองอยู่ตอนเนี้ย ไม่ได้มาในยุคแรกเหมือนคุณบอยหรือผมใช่ไหมครับ กับราคา ACT ปัจจุบัน พี่มีอะไรจะบอกกับคนเหล่านี้ยังไงบ้างครับ กับเหตุการณ์ในวันนี้ครับ อยากจะบอกว่า นี่คือการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจ คือความศรัทธามันดึงกันมาไม่ได้นะ คนเขาอาจจะศรัทธา ถ้าคนมันจะศรัทธาเนี่ย ต่อให้ช้างมันก็ฉุดไม่อยู่นะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ย ชวนคนอื่นเขาอาจจะเกรงใจเรา แต่สุดท้ายถ้าเขาไม่ศรัทธาเขาก็ได้ถอยไปเอง ฉะนั้น ถ้าจะบอกว่าเหรียญ SCT เป็นการลงทุนที่ดีไหมสำหรับส่วนตัวผม ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ผมก็โชว์ให้ดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเสียดาย เพราะอาจารย์จะทำสิ่งดีๆ และโปรเจกต์ดีๆ ออกมาให้เราได้ช็อปให้เราได้ใช้ให้เราได้ลงทุนกัน คำแรก ผมบ เมื่ อ อก เลย กี้ช็อปหรือช็อกนะครับ ทั้งช็อปครับช็อปครับ อ๋อช็อปนะ ไม่ใช่ช็อกนะโอเคต่ ช็ อ อป เลย ค ค รั รั บบ ต่อ ช็อ เล ป ยครับ อยากจะบอกว่านี่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ อาจารย์จะพาบินไปไกลกว่านี้ ก็ลองนึกดูแล้วกันว่า ควรจะทำยังไงดีนะครับ ผมไม่สามารถที่จะชวนใครมาลงทุนได้ เพราะว่าความศรัทธามันชวนกันไม่ได้จริง ๆ นะครับ ก็ฝากไว้นะฮะ ครับ ขอบคุณคุณบอยมากวันนี้ ยินดีด้วยและเป็นความสุขของผมมากที่วันนี้ ผมได้ ACT คืนมา2 ล้าน ACT คุณบอยได้ USDT ไป100,000 USDT และเราแลกกัน แล้วผมเอาเหรียญไปเพิ่มมูลค่าต่อ ส่วนคุณบอยก็เอาเงินไปใช้หนี้ไปใช้ชีวิต แล้วเราจะเจอกันในวันข้างหน้า ขอให้เป็น Diamond Hand ไปกันกับผมไปนานๆนะครับ คุณบอยขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค ขอซาลูดให้กับคุณบอยคนละทีนะฮะ อื้อหืออ่ะ ก็นี่ก็คือไปดูหน้าเว็บไซต์ ASET หน่อยสิ ไปดูหน้าเว็บไซต์ ASET หน่อยสิ ยิมแชร์ทับมาเลย ที่หน้า buyback campaign นะครับ ที่หน้า buyback campaign นะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเจอ history refresh ทีนึง เราจะเจอ history นะครับ ในการเคลม USDT ขึ้นหรือยังครับของคุณบอย ขึ้นมายังฮะ ยังไม่ขึ้นมานะฮะ ต้องรอมันเรียกมาก่อนนะฮะ หรือเครื่องใครขึ้นแล้วครับ ลองรีเฟรชสิ เดี๋ยวขอลองรีเฟรชอีกทีนึงนะครับ เหมือนยังไม่มานะครับพี่แอ๊ก ใช่ มันต้องเรียกว่าไม่รู้กี่นาทีครั้งหนึ่ง ยังไม่มาครับยังไม่มา โอเค เดี๋ยวมารอดูหน้าตรงนี้กันนะครับ ใครที่เคลม USDT แล้ว USDT เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมาขึ้นที่ BSC สแกนนะครับ ตรงแฮชตรงปุ่มเหลืองๆขาวๆเทาๆตรงนั้นนะครับ โลโก้ตรงเนี้ยฮะ แล้วเราลองกดดูครับ กดคน 2,745 ก็ได้ครับ โอเคครับผมพูดนะครับ 2,745 นะครับ ได้ครับพี่แอ๊ก อ่า แฮชนะครับ มาเรียบร้อยครับ ผมอยู่ฝั่งขวามาแล้วครับ นี่ นี่ นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ว่ามีการโอนเข้ามา2,745.65 USDT นะครับ ซึ่งเดี๋ยวบนหน้าเว็บพอมันไปเรียก Data มาแล้วนะครับ ของคุณบอยก็จะขึ้น$100,000ตรงนี้เลย ทุกคนมากดดูได้นะครับว่า Smart Contract มันทำงานยังไงนะครับ มันดึงเหรียญมาให้เราจ่ายเข้า wallet ไหนนะครับ
แล้วคอนแทคนี้มันผูกกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไปแท็กดูกันได้หมดเลยนะครับนะฮะโอเคนะครับอ่ะก็อยากจะบอกว่าวันนี้ผมมาซูมด้วยความปลื้มปิ่มดีใจจริงๆนะครับ ที่มีคนได้ใช้ระบบที่ผมสร้างขึ้นมา แล้วเขาเอาไปใช้หนี้ใช้ชีวิตได้ และก็สู้กับผมต่อได้อีกยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณบอยพูดแหละครับ ประโยคเดียวกันที่ผมอยากบอกนะครับ ACT เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพราะเราเพิ่งผลิตซัพพลายกันเสร็จเมื่อมกราคม 2025 ที่ผ่านมานี้เองนะครับจึงเกิดโปรเจกต์ต่างๆขึ้นมาอย่างรุนแรงหลังจากนั้น จนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ ACT นะครับอ่ะมอบเวทีให้กับยิม swap ครับผม to asset แล้วก็เอาไป buy back สักทีหนึ่งก่อนที่จะปิดไลฟ์นี้ไปครับ อธิบาย ได้ครับ ช้าๆคร่าวๆอย่างเข้าใจทำให้ดู แล้วก็จบไลฟ์วันนี้กัน ได้เลยครับพี่แอ๊กครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตแชร์โทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับโอเคนะครับ ไม่แน่ใจว่าขึ้นที่จอของทุกคนแล้วหรือยังครับ ตอนนี้ โอเคครับผมก่อนครับผม ขึ้น พี่ แล้ว แอ๊ก ครับขึ้นแล้ว โอ ครับ เคครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เอาที่หน้ากระเป๋าของผมก่อนเนาะมีทั้งหมด 26,406 ACT ครับผม กับ BNB ประมาณ 1.61654 BNB ซึ่งมูลค่าประมาณ 1,000 กับอีก$60ครับผม แล้วก็มี USDT $66ครับ Swap to Asset คืออะไรนะครับผม New Life with Asset นะครับ Get More with Asset บวก 3% นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นแคมเปญที่เอาเหรียญไหนก็ได้นะครับ ที่คุณถืออยู่ติดดอยอยู่หรือเสียหายจากอย่างอื่นมานะครับ มา Recovery โดยการที่เอามา Swap กลายมาเป็น ACT แล้วได้เพิ่มทันทีบวก 3% นะครับ ตอนนี้นะครับมีการ swap ไปแล้วนะครับจาก100 ล้านลิมิตแรกเนี่ยถึง78,379,000นะครับผมกับอีก700 ACT นะครับเหลือประมาณอีกแค่21ล้านนิดๆ ACT นะครับที่จะครบบวก 3% แรกนะครับผมอ่ะตอนนี้ครับพอมีการ swap ไปแล้วเนี่ยมูลค่าเนี่ยที่ถูก swap ไป78ล้านเนี่ยครับ ACT เนี่ยมีมูลค่าถึง3,932,000กับอีก$61ครับผมซึ่งตรงนี้พี่อาร์เขาแจ้งเอาไว้ว่านะครับผม swap เสร็จแล้วเอาตรงนี้มารอ backup ราคา ACT อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครนะครับที่จะ swap อยู่แล้ว หรืออยากจะถือครอง ACT อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไป swap ในตลาดให้โดน impact price นะครับแล้วก็ได้ของไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมา swap ตรงนี้ผมว่าตัวผมเองมองแล้วว่าคุ้มกว่านะครับผมโอเค อันนี้คาหน้าไว้อยู่นะครับ อ่ะ ขอรีหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเขาถามว่านะครับ เราจะใช้เหรียญไหนล่ะ ในการ swap มาเป็นเหรียญ ACT เมื่อกี้ผมแจ้งเอาไว้ว่าเป็นเหรียญ BNB เนาะผมก็ขอทำการเลือกเหรียญก่อนแล้วกัน โดยการที่กดตรง Bitcoin นะครับผม แล้วใส่เหรียญ BNB ลงไปโดยการพิมพ์ไปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า BNB เนี่ยอยู่ในเชน Binance Smart Chain หรือ BEP20 นะครับเหรียญนี้เลือกไปได้เลยนะครับ แล้วเขาถามว่าตอนนี้1 BNB เนี่ยมีมูลค่าประมาณ$655.49ต่อ1 BNB เราจะใช้ BNB เท่าไหร่ดีล่ะ ผมขอใช้สักประมาณ 1.1 BNB แล้วกันนะครับผม 1.1 BNB นะครับผมในการ swap ประมาณ$721.039ครับผมเขาบอกว่าผมเนี่ยจะได้ ACT อยู่ที่ประมาณนะครับผม13,892.85 ACT บวกกับอีกประมาณ 3% เนี่ยจะได้เพิ่มไปอีกประมาณ 416.78 ACT ครับผมโดยที่มูลค่าที่ได้เพิ่มเนี่ยประมาณ $21.63ครับ Total Estimate หลังจากบวก 3% ไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผมจะได้นะครับผม ACT อยู่ที่ประมาณ 14,309.63 ACT โดยที่ ACT 1 ACT ตอนนี้มีราคาอยู่ที่ 0.0519 ถ้าราคาไม่มีความผันผวนนะครับผมก็จะได้ ACT อยู่ที่ประมาณนี้ แต่ถ้ามีการขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับผมอาจจะได้ ACT น้อยลง ขยับลงหน่อยนึงผมอาจจะได้ ACT มากขึ้นนะครับผมโอเค แล้วเขาก็ถามแล้วว่า
แล้วคุณจะให้เราโอน ACT ไปไว้ที่ไหนล่ะ ผมขอเลือกกระเป๋านะครับผมโดยการเอา Copy เลขกระเป๋ามาก่อนเลยนะครับ อยู่ที่ด้านบนนะครับ ตรงที่เป็นรูปกระดาษซ้อนกัน2แผ่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาเลขตรงนี้นะครับ ไปใส่นะครับในช่อง Your ACT Wallet นะครับผม BEP 20แล้วเช็คเลขกระเป๋าในอยสิลงท้ายถูกต้องไหมโอเคนะครับผมเช็คแล้วถูกต้องทุกอย่างนะครับ จะใช้ BNB ประมาณ 1.1 BNB นะครับผมได้ ACT ประมาณนี้เลขกระเป๋าที่จะให้เขาโอนไปคือเลขนี้โอเคทุกอย่างตรงนะครับ หลังจากนั้นผมกดคำว่า swap now ครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าโอเคได้แล้วนะครับ ถ้าจะ swap นะครับโอน BNB มาเข้าที่กระเป๋านี้สิที่ลงท้ายด้วยนะครับ 83B32 นะครับผมตรงนี้นะครับผม ถ้าเราจะโอนให้เขานะครับ เราแค่กด copy นะครับ ข้างหลังเห็นไหมครับ ที่มันมีคำว่า copy นะครับ นี่นะครับกด copy ไปได้เลยนะครับ แล้วก็โอนมาที่กระเป๋าใบนี้นะครับ โดยการกลับไปที่หน้ากระเป๋าของเราครับ กดเลือกเหรียญ BNB นะครับ กด send นะครับผม แล้วเลขกระเป๋าเมื่อกี้มาใส่นะครับผม 3B32 โอเค ตรงนะครับ ผมเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณสามารถกด cancel ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ แล้วก็กลับไปดูที่หน้า asset.finance ใหม่ว่าเลขกระเป๋ามันใช่ไหม โอเค รีเช็คแล้วนะครับ ลงท้ายด้วย B32 นะครับ 3B32 กดไปที่ BNB ใหม่ กด send เอามาวางนะครับ โอเคตรงนะครับผมหลังจากนั้นครับกดคำว่า next ครับผมแล้วใส่จำนวน BNB ไปได้เลยนะครับเมื่อกี้ผมใส่คำว่า 1.1 BNB เข้าไปใช่ไหมครับผมก็กด next นะครับผมเขาบอกว่าครับในหน้านี้นะครับว่าผมต้องการจะส่ง 1.1 BNB ไปใช่ไหมมูลค่าประมาณ 721.36 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 0.000002 BNB นะครับ โอเคนะครับ total แล้วที่เขาจะหักออกจากกระเป๋าไปอยู่ที่ 1.1000002 BNB นะครับ โอเคคอนเฟิร์มทุกอย่างเลขกระเป๋าตรงนะครับ กดเซ็ตนะครับ นี่นะครับกำลัง pending อยู่นะครับกำลังโอน โอเคคอนเฟิร์มนะครับโอนออกแล้วนะครับ 1.1 BNB นะครับ transaction ขึ้นเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับหน้า transaction ของเรานะครับปุ๊บหลังจากนั้นเรากลับไปดูที่หน้านะครับผม กลับไปดูที่หน้า asset.finance ครับผม แล้วรีเฟซดูสักทีหนึ่งครับโดยการที่กดจุด3จุดรูปข้างบ้านตรงนี้ครับผม แล้วก็กดคำว่า reload นะครับ รีเฟซซะหน่อยเลื่อนลงมาดูนะครับ เมื่อกี้เราโอนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แต่เขายังไม่เจอเนาะอ้าวเจอแล้วนะครับ เปลี่ยนจากสเตตัสนะครับ waiting deposit นะครับ กลายไปเป็น pending approve นะครับ นั่นหมายความว่าเขาเจอแล้วนะครับ เหลือแค่รอ approve แป๊บหนึ่งนะครับ ผมกำลังจะ swap แล้วรีเช็คนิดนึงนะครับ โดยที่เขาบอกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะได้ ACT เนี่ย total receive เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13,964.46141121นะครับ โดยประมาณ จากที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอ้า มีการเปลี่ยนอีกแล้วครับ เลขเครื่องหมายประมาณหายไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่า total receive amount เปลี่ยนนะครับ สเตตัสด้านบนจากเมื่อกี้เป็น pending approve นะครับ ตอนนี้กลายเป็น receive นะครับ หมายความว่าเราจะได้ ACT เท่านี้ชัวร์ๆแล้วนะครับ แต่ถ้าสเตตัสยังเป็น pending approve อยู่แล้วมีเครื่องหมาย estimate หรือประมาณเนี่ย เราอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นิดหน่อยนะครับผม ซึ่งเข้ามาได้แค่ประมาณนาทีกว่าๆเองนะครับ ตอนนี้นะครับเหลือแค่ receive head ขึ้นนะครับ แล้วก็ receive time ขึ้น เราก็จะได้ ACT เข้ากระเป๋า นี่ครับขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ประมาณไม่ถึง2 นาทีดีนะครับพี่แอ๊กครับ ตอนนี้ผมได้ head มาแล้วนะครับพี่แอ๊กแล้วก็เดี๋ยวขอไปเช็คหน้า โอก ระเป๋า เค นิดนึ ที ง นี้เราไปดูซิว่าเหรียญเข้ากระเป๋ายังเหรียญเข้ากระเป๋ายัง ขอรีเฟซหน่อย มาแล้วครับพี่แอ๊กครับ 40,000 โอ นะครับ เค รวมแล้วเป็น เท่ากับ 40,000 ว่า นะครับ เมื่อกี้เราอะคำนวณเครื่องคิดเลขให้ดูหน่อยได้ไหม ได้ ว่า ครับผม เมื่อกี้เราใช้ 1.1 BNB เนี่ย คิดเป็นเท่าไหร่ไปเปิดแฮด2แฮดเทียบกันสิ ได้ครับผม ตอนนี้นะครับ อันนี้แฮดของอะไร อันนี้แฮดของ BNB ที่ส่งออกไปเนาะ BNB ครับผมใช่ครับผม 720.89 720.89 เอาเครื่องคิดเลขมา 720.89 โอ้ยเมื่อกี้คายอดของพี่นะครับ ของพี่เมื่อสักครู่อยู่นะครับ ผมใจคอไม่ดีเลยนะครับ คุณ ขออนุญา บอ ต ย ลบออกก่อน 2,17,000 ดอลลาร์นะครับบายแบ็กอ่ะ โอ้นะครับ720.89นะครับ720.89นะครับ
แล้วก็เดี๋ แล้ ยว วแฮ ดู ช ซิไปดู receive head สิ ได้ครับพี่แอ๊ครับ นี่นะครับ receive head นะครับ725.85ครับผม ได้มูลค่าเพิ่มมานะครับ จาก BNB เมื่อกี้เปลี่ยน BNB เมื่อกี้นะครับ ได้เพิ่มมา$5กว่านะครับ ครับ แล้วไงต่อครับ หลังจากนั้นนะครับเท่ากับนะครับ ผมได้มาเพิ่มประมาณ$4.96นะครับ โดยที่หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะไปคำนวณดูว่าผมได้มากี่เปอร์เซ็นต์เอาไปหารกับนะครับแฮชเริ่มต้นของเรานะครับ ที่เป็น BNB เนาะปึ๊บเอาใหม่721นะครับ721 0.04 721.04นะครับผมปึ๊บแล้วก็คูณ100นะครับ ได้ประมาณ 0.6% ครับพี่แอ๊ครับ แสดงว่า 0.68% ACT กับ BNB มีความผันผวนนะครับ ใช่ครับ เพราะ ผ ฉะ ม นั้นเนี่ยยังไงก็กำไรนะครับ หรือกำไรนิดหน่อยนะฮะบางทีก็4% 3.5% 2.9% นะครับ ใช่ บางที ครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนนะครับสินทรัพย์นะครับ จากที่เราขาดทุนอยู่เนี่ยให้กลายเป็นกำไรทันทีนะครับ จากการที่เราไปติดดอยเหรียญไหนอยู่ หรือติดดอยการลงทุนไหนอยู่นะครับ ก็ถ้าพิจารณาแล้วนะครับ อยากจะมาเปลี่ยนเป็น ACT นะครับ แล้วก้าวไปกับพวกเรา ACT Holder นะครับ เป็นผู้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เขียนประวัติศาสตร์ด้วยตัวเองนะครับ อย่างคุณบอยเขียนประวัติศาสตร์มา4 ปีด้วยความขมขื่นหนาวเหน็บว้าเหวนะครับ ตอนนี้พวกเรารุ่นใหม่มาเนี่ย ผมขอตอบคำถามเมื่อกี้เพิ่มเติมแล้วกันว่า มันเป็นสิ่งที่เหรียญเนี่ย กลุ่มคนสร้างเหรียญก็รู้สึกเหน็บหนาว มากกว่าพวกคุณอีกนะครับ ตอนที่ต้องสั่งสร้างเหรียญขึ้นมา แล้วรอคอยอย่างไร้ความหวังนะครับ แต่ด้วยความเชื่อของเขานะครับ ผลลัพธ์มันก็ตอบแทนเขาในวันนี้นะฮะอย่างน้อยเรายังมี buyback เหลืออยู่ อีกประมาณ293.79 ล้าน ACT นะครับ ที่อย่างน้อยยังกำหนดวันและเวลาของเราได้ ที่เราจะสามารถวางแผนทางการเงินและการใช้ชีวิตของเราได้จากเหรียญ ACT นะครับ ซึ่ง700 ล้านนี้เพิ่มมากสุดก็อีก100 ล้านนึงคือ800 ล้านหรืออาจจะไม่เพิ่มเลยก็ได้นะครับ นี่คือการดึงซัพพลายกลับมานะครับ จากทั้งหมด ACT บนโลกมีอยู่ 2,235 ล้าน ACT นะครับผมถืออยู่ใน Asset Deployer นะครับ 1,000 ล้านโดยประมาณนะครับกลมๆบวกกับ700 ล้านนี้แล้วจะเป็น 1,700 ล้านนะครับเท่ากับเหลือของในตลาดประมาณ500 ล้านนะครับซึ่งใน500 ล้านเนี้ยนะฮะก็เป็นของ Million Club และของผมและของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ถือกันอยู่เพราะฉะนั้น ACT น่าจะเหลือเล่นกันในตลาดประมาณ350 ล้านไม่เกินนี้นะครับหลังจากที่ buyback campaign เต็มแล้วเนี่ยนะครับราคา ACT ก็ค่อนข้างที่จะเสถียรได้นะครับในหลังจากนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับสนับสนุน ACT ใครอยากสนับสนุน ACT นะครับก็เข้าโครงการ Swap to Asset เลย Swap to Asset คืออะไรไปดูครับ Swap to Asset Swap to Asset เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเหรียญอื่นนะครับสินทรัพย์อื่นนะครับให้มาเป็น ACT นะครับและหลังจากนั้นจะถือ ACT ไว้หรือจะเอาไป buyback ก็ตามแต่นะครับได้เพิ่มประมาณ 3% นะครับซึ่งถ้าเต็ม100 ล้านแล้วเนี่ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์อาจจะลดลงนะครับไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดจำนวนเต็มของเราเนี่ยถึง 2,235 ล้าน ACT ตามจำนวนซัพพลายเลยนั่นแปลว่ามีการให้ค่าเหรียญ ACT ทุกเหรียญในทุกชั้นราคานะครับต่อจากนี้ไปทำให้ ACT ที่ตอนเกิดมาที่เขาไปฟาร์มกันมาได้ 678% 2,000% เนี่ยมันจะถูกให้ค่าเป็น1 ACT เท่ากับ1 ACT และทุกคนมีต้นทุน ACT ที่แตกต่างกันและไม่เท่ากันแต่จะทำให้ ACT ทั้งหมดเนี่ยถูกให้ค่าเพิ่ม ACT แรกถูกให้ค่าโดยสินทรัพย์จำนวน1ได้สินทรัพย์จำนวนมากปัจจุบันสินทรัพย์จำนวน1ได้สินทรัพย์จำนวน1เพิ่มขึ้นอีก 3% และเอาไป buyback เพิ่มขึ้นเพิ่มมูลค่าได้นะครับ flow ไม่ค่อยแตกต่างกันจากตอนฟาร์มเท่าไหร่แต่ที่ต่างกันก็คือ supply ในตลาดไม่เพิ่มขึ้นนะครับและโดนดึงกลับมาเพื่อที่จะเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มและไม่ให้มีการขายในตลาดมากนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากสนับสนุน ACT นะครับไม่ซื้อขายจากในตลาดจะเป็นสิ่งที่ช่วยมากๆเลยนะครับเพราะถ้าเกิดมีการซื้อขายในตลาดนะครับเราก็ต้องเทรดสู้กับตลาดไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นการ swap to asset เนี่ยเหมือนเราได้ถือ ACT โดยที่ไม่ทำให้ราคาในตลาดผันผวนถ้าเรา buyback เท่ากับเป็นการขาย ACT โดยที่เราไม่ต้องทำให้ราคาในตลาดผันผวนแล้วปล่อยให้ผมนะครับหวดกับตลาด one for all นะครับก็คือผมคนเดียวซัดกับตลาดทั้งตลาดนะครับโดยการเทรดของผมที่มีประสบการณ์มา10 กว่าปีเลื่อนลงมาข้างล่างครับตอนนี้ swap to asset นะครับ
มีคนมาสวอปแล้วทั้งหมดนะฮะ$3,946,086 หรือ USDT นะครับจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับและใช้หลากหลายเหรียญเลื่อนลงมาครับเหรียญแรกนะครับก็คือ BNB นะครับจำนวน$3.35 ล้านเหรียญที่2คือ Bitcoin จำนวน $316,280 เหรียญที่3คือ Ethereum $55,470 และที่เหลือก็จะมี ADA Pepe Dogecoin XRP Shiba Cake Solana Tron Trump Floki AVAX XLM Dot Bitcoin Cash Baby Dot AVE EGLD BitTorrent นะฮะ Polkadot Link Near Bong Uni JTO Phil GMT JUP Litecoin ครับ TUSD Luna Classic OP Peanut Comp Algo Dexe Axie Infinity Tier แล้วก็ RSR Arbitrum แล้วก็ CRV ทั้งหมด43เหรียญนะครับมาสวอปรวมกันเป็นมูลค่าด้านบนนะครับที่$3,946,086 จากกี่ประเทศมาดูกันหน่อย ได้ครับผม จากประเทศไทยนะครับอันดับ1นะครับ$3.34 ล้านสวิตเซอร์แลนด์$144,210 ลาว$125,380 นะครับอเมริกาอินโดนีเซียเกาหลีใต้มาเลเซียแคนาดาบังกลาเทศออสเตรเลียสิงคโปร์ยูไนเต็ดคิงดอม UK นะครับกาตาร์สวีเดนเขมรญี่ปุ่น UAE มาแล้วนะครับเพิ่งมาเวียดนามเนเธอร์แลนด์ยูเครนไปต่อครับมาแล้วฮะเยอรมันมองโกเลียอินเดียนิวซีแลนด์ตอนนี้24ประเทศทั่วโลกแล้วครับทุกคนนี่คือความคืบหน้าของ ACT นะครับโดย USDT จำนวนนี้นะครับจะถูกกักเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะใช้สู้กับแรงขายในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากช่วย ACT อย่าขายในตลาดนะครับใช้ buyback เอานะครับถ้าอยากช่วย ACT อย่าซื้อในตลาดนะครับใช้ swap to asset เอาเพราะคุณได้เหรียญ ACT เพิ่มด้วยแล้วไม่ส่งผลต่อ impact price เพราะถ้าเกิดคุณต้องการไปซื้อ ACT นะครับแล้วโดน impact price ในตลาดมาเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณจะได้ ACT น้อยลงด้วยแล้วก็เป็นการต้องมาเทรดสู้กับผมด้วยนะครับซึ่งผมบอกว่าคุณชนะยากแล้วกันไม่อยากพูดว่าไม่มีวันชนะนะครับแล้วก็จะทำให้เหรียญ ACT เนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ช้าลงด้วยนะครับโอเคกลับไปหน้า buyback นิดนึงฮะ ได้ครับผม นะครับ นี่ หลัง ครั จาก บ นั้นนะครับยิมจะทำอะไรต่อครับเมื่อกี้ ACT ได้มาแล้ว มี จะ วิ มา ธีคิด buyback ยังไง ครับ ฮะ ผ ค ม รับ เนี่ยตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวผมจะดึงทุนคืนครับพี่แอ๊กแล้วผมจะได้ถือ ACT ฟรีๆแบบสบายใจไปสุดทางกับพี่แอ๊กครับ ครับ เมื่อกี้นะครับผมได้ ACT มาเท่าไหร่เอ่ยขอดูนิดนึงนะครับผมได้ ACT มานะครับผมกลับไปดูที่หน้า swap to asset ของตัวเองสักครู่นะครับเพื่อที่จะดูว่าผมได้ ACT มาเท่าไหร่จากแฮชเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ ACT มานะครับ13,964 ACT แต่ต้นทุนที่ผมใช้ไปเนี่ยมันอยู่ในแฮชนี้ประมาณ$721วิธีคิดของผมง่ายนิดเดียวเลยครับราคาที่ผมอยากจะ buy back นะครับคือราคา 0.33 390 วันผมจะได้ใช้ ACT น้อยๆหน่อยนะครับงั้นผมขอไปที่ buy back ก่อนแล้วไปดูสิ 0.33 นี่390 วันเนี่ยเหลืออีกแค่97 ล้านนะครับ490,000 ACT เท่านั้นเองงั้นผมกดที่คำว่า sell ACT ก่อนเลยนะครับโอเคแล้วกลับเข้าไปดูนะครับว่าเมื่อกี้$721นะครับเอา721ตั้งครับหลังจากนั้นนำไปหารราคานะครับคูณนะครับราคา 0.33 นะครับผมจะใช้ ACT อยู่ที่ประมาณขออภัยครับต้องเปลี่ยนเป็นหารถูกแล้วนะครับผมใช้ ACT อยู่ที่ประมาณนะครับ2,184.848484นะครับผมผมใส่ไปเลยปึ๊บ2,000เท่าไหร่นะ2,184.85184.85ปึ้งนะครับผมจะได้ต้นทุนคืนทั้งหมดเลยนะครับ$721นะครับโอเคแล้วเหลือ ผม ACT กี่ ACT อ่ะ ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าผมเหลือ ACT เท่าไหร่นะครับพี่แอ๊ก
ไม่ชัวร์เลยนะครับไม่ชัวร์เลยเพราะเมื่อกี้ผมได้มาเนาะเปิดไปดูใน MetaMask ตัวเองใหม่ปุ๊บนะครับดูที่หน้า History นะครับดูสิไม่ขึ้นกดที่ขีดเหมือนเดิมจุด3 จุดนะครับเลือก View on BSC ปึ๊บนะครับมาแล้วนะครับกลับไปดูที่ Token Transfer BEP 20นะครับเมื่อกี้ผมได้ ACT มาทั้งหมดนะครับอันนี้ใช่กระเป๋าผมแน่เหรอแป๊บหนึ่งนะใช่นะครับทานฟอร์มเข้ามานะครับอยู่ที่13,000นะครับ964เอาไปลบกันสินะครับ13,000นะครับ13,000นะครับ964ผมเหลือ ACT ถือเปล่าๆประมาณ11,779 ACT ครับพี่แอ๊กครับอิมไปบายแบ็กได้เลย ได้ครับผมขอไปบายแบ็กก่อนนะครับจะได้ถือไปกับพี่แอ๊กยาวๆนะครับกดเซลล์นะครับผมนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับกดคำว่า next นะครับผมเขาบอกว่านะครับผมเราจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่0.000005 BNB นะครับ approve ครับกำลังเซลลิงอยู่นะครับคือกำลังขายให้กับพี่แอ๊กเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับโอเคเลื่อนลงมานะครับกด confirm ตอนนี้นะครับกำลังทำการขายอยู่นะครับผมรอสักครู่นะครับจากโปรเซสนี้นะครับคอนแทคผมขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับขอรีเฟซสักนิดนึงคอนแทคผมอยู่ไหนเอ่ยรีเฟซหน่อยปึ๊บผูกกระเป๋าเรียบร้อยเลื่อนลงมาหน่อยนะครับอีก390วันผมเริ่มทำคอนแทควันที่1นะครับเดือนมิถุนายนปี2025ใช่ไหมครับแล้วผมจะได้เนี่ยวันที่26เดือนมิถุนายนปี2026นะครับ$721นะครับผมโดยก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีสัญญาต่างๆที่ดึงต้นทุนคืนเอาไว้นะครับในการทำต่างๆนะครับแต่นะครับเห็นพี่บอยแล้วก็อยากจะบายแบ็กเพิ่มเลยนะครับอยากเคลมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่านี้ครับพี่อาร์ครับ แล้วแต่เลยนะครับเดี๋ยวลงมาดูฮิสตอรี่สิครับข้างล่าง ได้ครับผมยังไม่มานะครับยังไม่มา ยังไม่ นะค มา รับ นะฮะยังไม่มาโอเค นะครับโอเคนะครับยังไม่มาครับผมพี่อาร์ เพราะเรา invade ไปกับหน้า swap to asset นะครับ developer เรานะครับแต่ buyback เราก็ทำผ่าน smart contract นะครับยังไงคนได้เงินไปแล้วนะฮะวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่มีคนได้เงินไปขนาดนี้กลับไปดูหน้า swap to asset ครับ ได้ แต่ ครับพี่อาร์ครับ ที่ผมอยากให้ดูคือ buyback ก่อน buyback เอาไปแบ็กนะครับได้ครับผม จำนวน buyback เนี่ยนะฮะมันเหลือแค่293 ล้านนะครับซึ่งอย่าชะล่าใจนะฮะเพราะว่า 0.33 เนี่ยคือราคาสูงสุดของตอนนี้นะฮะมันเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยมันเหลืออยู่แค่ 97.48 ล้านถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยอีก30วันหมดแน่ถูกไหมยิม ใช่ครับน่าจะไม่เหลือครับ จากค่าเฉลี่ยอีก30วันหมดแน่ๆนะครับแล้วก็ราคาที่ทุกคนชอบกันมากๆเลยตอนนี้คือ 0.15 180 วันดูซิเป็นยังไง นี่ครับพี่แอ๊กเหลือ21%ครับ20,840,000 ACT ครับผมที่ buyback มาเพิ่มได้นะครับ ครับ จะ เพราะ หม ฉะ ด นั้นต แล้ อน ว นี้เหลือ นะ แค่ 20.84 ล้านนะครับ 0.15 นี่ก็น่าจะหมดภายในหลัก10 กว่าวันนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นคุณก็จะโดนไป 0.23 นะครับ ตอนนี้ที่เป็นออฟเฟอร์ที่ดี ครับ ที่สุดนะครับ ซึ่งยังไม่ค่อยมีใครมากดเท่าไหร่ยังเหลือ แต่จริงๆแล้วถ้ามันหมดปุ๊บทุกอย่างมันจะหมดไปเร็วมากนะครับ ก็ใครที่จะคิดจะทำอยู่ก็อย่าชะล่าใจนะครับ อย่าชะล่าใจนะฮะเพราะว่าโอกาสวันนี้มันก็จะไม่ใช่ของคุณนะครับพอมันเต็มแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการแล้วเพราะเราได้เทคโอเวอร์ซัพพลายกลับมาแล้ว700 ล้าน ACT นะครับเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือในแต่ละช่วงในแต่ละเวลาที่มีแคมเปญออกมาคือการสนับสนุนเหรียญทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะโครงการ swap to asset และ buyback ตอนนี้ที่เราเน้นอยู่2โครงการนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับกลับมาหน้า ACT swap to asset ได้ครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับวันที่31 พฤษภาคมนะครับปี2025มีการเคลม buyback ผ่าน Smart Contract นะครับ
$0.05 2 ล้าน ACT จำนวน$100,000นะครับ ยินดีกับคุณบอยด้วย แล้วก็ยินดีกับทุกคนที่จะได้กดในวันพรุ่งนี้ ทุกคนนะครับ และวันมะรืนนี้ และวันต่อๆไป หรืออีก180 วันข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นมองให้ไกลมองให้เห็นครับ มองเห็นก็เล่นได้ครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์พระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ สวัสดี ส ค วัส รั ดีครับ บ ขอบคุณพี่แอมมากๆครับ สวัสดี อาจารย์ ขอบคุณมากครับ